สดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้จะพาชมบรรยากาศท้องทุ่งของอำเภอบ่อเกลือนี่ก็เดือนกลางเดือนตุลาคมปลายเดือนตุลาคมทางนี้เขาก็เก็บเกี่ยวข้าวกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมบรรยากาศสวยงามมากครับภูเขาล้อมรอบอันนี้ก็ผมมาถึงอำเภอบ่อเกลือแล้วก็ขับรถเลาะตามทุ่งนาพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศนะครับเดี๋ยวก็จะพาท่านผู้ชมไปดูพี่น้องเขาลงแขกเกี่ยวข้าวนะครับถ้ามีโอกาสก็จะขอแจมกับเขานิดนึงช่วยเขาเกี่ยวข้าวเดี๋ยวก็จะเห็นเขาแวบๆแล้วก็ท่านผู้ชมเดี๋ยวก็จะพาท่านผู้ชมไปดูตอนนี้พามาชมบรรยากาศเส้นทางลูกลังแล้วก็เป็นเส้นทางของพี่น้องชาวบ่อเกลือที่เขาใช้ขนผลผลิตลำเลียงผลผลิตไม่ว่าจะเป็นข้าวหรืออะไรต่างๆที่ปลูกบริเวณนี้อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ราบนะครับที่ราบก็ที่สำหรับการทำนาแล้วก็ปลูกข้าวตั้งแต่ขับรถมาเพิ่งมาเจอตรงนี้ท่านผู้ชมออกมาจากจังหวัดน่านก็เพิ่งมาเจอตรงนี้ที่มันเป็นที่ราบที่เขาทำนาท่ามกลางภูเขาโอบล้อมนะครับชมบรรยากาศไปนะครับท่านผู้ชมครับตามเส้นทางที่ผมขับเลาะมาตามทุ่งนาเนี่ยก็จะมีรีสอร์ทอยู่นะครับทางซ้ายทางขวาก็จะมีรีสอร์ทซึ่งที่นี่ก็โชคดีอย่างมีลำธารธรรมชาตินะครับลำธารธรรมชาติท่านผู้ชมเห็นไหมครับลำธารธรรมชาติแล้วก็จะมีรีสอร์ทมีทุ่งนามีภูเขาเนี่ยรีสอร์ทก็จะเกิดตามริมธารงั้นท่านผู้ชมเป็นสวรรค์บ้านนาสวรรค์ของคนบ่อเกลือของจังหวัดน่านนะครับท่านผู้ชมครับโอ้โหสวยงามท่านผู้ชมนี่ครับสวยงามมากๆนะครับตอนนี้ผมกำลังจะข้ามสะพานข้ามสะพานไปแล้วก็จะขับรถเลาะไปตามเส้นทางข้างหน้านี่ก็จะเป็นทุ่งนาแล้วก็จะมีขวามือนี่ก็จะเป็นรีสอร์ทนะครับเนี่ยครับท่านผู้ชมมีรีสอร์ทให้พักอยู่ท่ามกลางทุ่งนาเนี่ยใครมาเที่ยวบ่อเกลือก็ต้องจองที่พักก่อนนะครับท่านผู้ชมจองที่พักก่อนตอนนี้รีสอร์ทกำลังเริ่มสร้างใหม่เนี่ยรีสอร์ทท่านผู้ชมไกลๆนู้นก็กำลังสร้างนะครับกำลังสร้างรีสอร์ทก็พักอยู่ท่ามกลางของธรรมชาตินะครับนี่ผมก็จะขับผ่านตรงนี้ไปครับท่านผู้ชมครับสวยงามครับสวยงาม